ตูดเลยปิดตูดนะครับเรียบร้อยแล้วครับนัดได้รวมแล้วกระมงเต็มเมี่ยงนะครับใส่ประมาณไซโลครับผมใส่สวยอัดเต็มตุ๊ดครับอะไรวะเอาพวกเรามือเลยอะเหรออันนั้น กินไหมวะ อะไรวะ นี่มา ลาเหรอ ผมมึงมืออะร่วง กินไหมครับ ไม่อย่างนี้ ไม่ใช่อยู่ ผมลึกกันทีเดียวเขาอยู่ว่าไม่ชัดวะ เอาไปไป หัวเรา tôi không có tiếng này đi đừng có hiên บอกว่าน้ำคนเนี่ยแหละ เอาละครับเอาละครับเริ่มมีการตอบโต้ครับ บอกว่าเนี่ยมือเลยเนี่ยมือมันมีแล้วนี่มีลุก กระชากเลยนะ thì đấy tống tống luôn tại sáng mà đi tống luôn ไหนอะมาแล้วลูกไอ้ป๊อตหรือเปล่าเก๋าอะไรดิ chỉnh lắm nắp dạ anh tiêu sẽ cùng chống ไม่เบ้งแล้วนะ ở trên nắp ไม่เบ้งแล้วไม่เบ้งแล้ว đúng nè นะครับเอาละครับโอ้ อินซีพัทลุงนะครับอินซีเดี๋ยวกดไอ้ยานั่น lên ra ปิดวิวว้านะครับกัดโดนได้ไงครับเนี่ยเบ็ดตัวเดียวครับเนี่ยเบ็ดตาเดียวตัวเดียวด้วยก็ไม่เป็นไรนะคุณเนี่ยวันนี้ครับเราก็มาตกหมึกครับตกหมึกโอ้นะครับมี3ตัดแล้วก็ได้ครับนี่ก็ได้ครับนี่ยกแล้วครับโอ้ยจุกหายโอ้ไม่ว่ากันกระนั้นคนก็ตอกหัวดีๆนะเลี้ยงไว้ก่อนจะเอาถึงให้นี่ไหนวะ
อ้ายกูแหล่ๆนะกูอยากกูเลือกเข้ากูไปเจอน้ำมันแล้ววันนี้ไม่ได้เลยอะต่อตาต่อตาต่อตาต่างวัวต่างตายเลยคนละปื๊ดคนละปื๊ดดูดูดิดู อันนี้กำลังสนุกนะครับแต่เสื้อผมเลอะหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ โลกว่าทุ่งยูแก่พุ่ม หมดเลยครับทั้งสองคนครับต้านั่งอยู่ตรงกลางครับกันหน้าปื๊ดกันหลังปื๊ดครับดำหมดทั้งตัวเลยครับผม แต่ข้างหลังปื๊ดน่ากลัวกว่า เอ อยู่ อ ในถุงแล้วยังปื๊ดได้ หมึกเข้าตัวสวยๆครับผมอ๋อตีเป็นกำลังแจอยู่หัวเรือตีกำลังได้เลยกำลังตีหัวเรือกำลัง Cục thùng lên cục thùng nào đấy. ทีหลังจำไว้กดปลาได้เลยอยากจะยกสีขาว โอ้นกเงือกครับนกเงือก Sao vậy? นกเงือกครับนกเงือกครับโอ้ครับโลสุดยอด อะไรนั่น กุศลาดปลาเนื้อดีด้วยครับ À, mà mì chết chứ. นี่ต้นโปรครับน้อยแน่นอนยังไงตัวเล็ก Mì chết. ไมโครกิก 10 10 กรัมนะครับตาเบ็ดทำเองนะฮะ Tao ê, ở dù khác. ครับคือถ่ายภาพนิ่งให้แกหน่อยนะครับกล้าตามชื่อผมเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ใส่กระเป๋ากันนะครับ